ลังจากที่ผมทนการกดดันจากโลกออนไลน์ไม่ไหวผมได้แบกกระเป๋าเสื้อผ้าใส่รถมอเตอร์ไซค์คู่ใจของผมด้วยความที่ผมออกเดินทางเช้ามากทำให้ผมไม่ได้กินอะไรมาเลยตลอดการเดินทางในช่วงเช้านี้แหนมเป็นสิ่งเดียวที่ช่วยชีวิตผมไว้ในช่วงเช้าหลังจากที่ออกเดินทางมาจนถึงจังหวัดสระบุรีความหิวก็โจมตีเราอีกครั้งนี้ผมแวะกินร้านอาหารข้างทางที่ราคาก็ค่อนข้างจะเอาเรื่องอยู่เหมือนกันผมนั่งมองคนที่เดินทางคนเดียวเหมือนผมและอีกหลายคนที่เดินทางกันเป็นครอบครัวยอมรับตรงๆนะว่าผมรู้สึกอิจฉาพวกเขาหลังจากที่ขับรถมากว่า500กิโลเมตรแล้วความเหนื่อยล้าเริ่มกัดกินร่างกายครั้งนี้ผมจอดพักแต่เมื่อหันลงไปมองยังวิวด้านล่างความเหนื่อยล้าแทบจะหายไปในทันทีหลังจากที่ความเมื่อยล้าลดลงผมออกเดินทางมุ่งตรงไปยังยอดเขาของภูทับเบิกการเห็นรถเสียตลอดการเดินทางของที่นี่ถือเป็นเรื่องปกติจนทำให้ผมคิดไปว่าถ้าหากมีใครสักคนมาเปิดร้านซ่อมรถระหว่างทางมาที่นี่คงจะมีลูกค้าทั้งวันแน่เลยการเดินทางขึ้นมายังยอดเขาของภูทับเบิกคุณจะสัมผัสได้ถึงอากาศที่ค่อยๆลดลงแม้ว่าตอนนั้นจะเป็นเวลาบ่ายโมงอยู่ก็ตามเมื่อผมขับขึ้นมาถึงจุดชมวิวของยอดภูทับเบิกผมเห็นเหล่าไบเกอร์มากมายจนทำให้เรารู้สึกว่าการเดินทางคนเดียวก็ไม่ได้เหงาอย่างที่คิดนะทุ่งกะหล่ำปลีที่ไกลสุดลูกหูลูกตาเป็นเครื่องยืนยันว่าเราได้เดินทางมาถึงยังยอดของภูทับเบิกแล้วซึ่งก็มีหลายๆคนลงมาถ่ายรูปกับดอกกะหล่ำที่เป็นซิกเนเจอร์ของภูทับเบิกแน่นอนว่านักเดินทางตัวคนเดียวอย่างผมคงไม่มีอะไรดีไปกว่าการขับสำรวจภูทับเบิกในวันนี้ผมขับมุ่งตรงเข้ามายังด้านในของหมู่บ้านก็ได้เห็นยอดของเจดีย์ที่อยู่ไกลสุดลูกหูลูกตาซึ่งพลาดไม่ได้ที่ผมจะต้องขับไปสำรวจหลังจากที่ผมได้เดินทางมาถึงผมก็ได้ทราบว่าวัดที่อยู่ท่ามกลางขุนเขาแห่งนี้มีชื่อว่าวัดป่าภูทับเบิกซึ่งมีพระมหาธาตุเจดีย์ที่ตั้งสูงกว่า80เมตรทำให้เราสามารถมองเห็นยอดของเจดีย์ได้จากระยะไกลเนื่องจากภายในวัดป่ามีต้นไม้ปกคลุมเป็นจำนวนมากทำให้เหล่าพุทธศาสนิกชนหลายคนที่ศรัทธาได้เดินทางมาปฏิบัติธรรมภายในวัดทำให้ผมที่ค่อนข้างจะห่างไกลกับพุทธศาสนารู้สึกสงบตามไปเลยทีเดียวหลังจากที่ผ่านความเหนื่อยล้ามาตลอดทั้งวันถึงเวลาที่ผมต้องเลือกจุดกางเต็นท์สำหรับค้างคืนในคืนนี้ผมเลือกที่จะปักหลักอยู่ด้านหลังของผาหัวสิงเป็นยอดเขาสูงที่ผมมองเห็นผาหัวสิงในยามเช้าได้หลังจากที่วุ่นวายอยู่กับการเตรียมอาหารเย็นอยู่นานผมก็ลืมไปว่าผมยังไม่มีวัตถุดิบสำหรับการทำอาหารเย็นเลยมาม่าห่อเดียวที่มีอยู่ในกระเป๋าคงทำให้มื้อเย็นเหงาไม่ใช่น้อยหลังจากที่ได้ตัดสินใจออกมาหาวัตถุดิบผมได้ขับผ่านร้านอาหารร้านหนึ่งเป็นร้านหมูกระทะซึ่งแน่นอนว่าผมไม่มีเงินพอซื้อหมูกระทะทั้งชุดจึงได้ขอแบ่งหมูจากป้ามา2 ขีดและขอซื้อไข่ไก่มาอีก2 ฟองแน่นอนว่าถ้าผมกินเพียงแต่หมูอย่างเดียวในตอนเช้าท้องของผมคงจะปั่นป่วนน่าดูซึ่งถ้าเดินทางมาถึงแล้วไม่ได้กินกะหล่ำปลีด้วยคงจะเหมือนมาไม่ถึงภูทับเบิกแน่นอนมื้ออาหารเย็นเริ่มต้นด้วยความทุลักทุเลความทรงจำเดียวในวัยเด็กที่วิ่งเข้ามาก็คือการเข้าค่ายลูกเสือทักษะต่างๆที่ผมได้รับในคราวนั้นคงจะทำให้มื้ออาหารในคืนนี้มันผ่านพ้นไปได้ด้วยดีท้องฟ้าเริ่มมืดลงอุณหภูมิที่เย็นขึ้นทำให้ความเหงาเริ่มทวีความรุนแรงในมื้ออาหารนี้
ถ้าหากมีใครสักคนมานั่งกินกับเรา คงจะทำให้นะ และเหมือนน้องๆที่อยู่เต็นท์ข้างๆจะรับรู้ได้ถึงความเหงาที่แผ่ไปถึง น้องได้ชวนผมเข้าไปร่วมวง และพูดคุยเกี่ยวกับการเดินทางที่ผ่านมาตลอดทั้งวัน อันนี้ยังทำงานกันแล้วหรือว่ายังเรียนกันอยู่อ๋อพี่ทำงานแล้วเหรอครับท ซึ่งการนั่งรอบกองไฟเช่นนี้ทำให้ความทรงจำเกี่ยวกับการเข้าค่ายลูกเสือชัดเจนมาก ำ ยิ่งขึ้น ข้างล่างว่าง งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลา ผมได้บอกลากลุ่มน้องๆ และกลับมาเตรียมตัวนอน เพื่อตื่นมาดูทะเลหมอกในยามเช้า ผมหวังว่าเช้านี้จะได้เห็นทะเลหมอกอย่างที่ใจผมตั้งไว้ เหมือนว่าฟ้าจะกลั่นแกล้งนักเดินทางมือใหม่อย่างผม ฝนได้โหมกระหน่ำเข้ามาโจมตีภูทับเบิก จนทำให้หลายๆเต็นท์ต้องพังไปตามๆกัน ผมต้องออกมาตอกสมอบก และหวังว่าค่ำคืนที่เหลือ ผมจะไม่ต้องตื่นมาพร้อมกับน้ำที่เต็มอยู่ในเต็นท์ หลังจากที่ฝ่าวิกฤตมาตลอดทั้งคืน เหมือนกับว่าบรรยากาศจะไม่ค่อยเป็นใจ เมฆหมอกลงจนทำให้ผมไม่สามารถมองเห็นอะไรได้เลย จนทำให้ผมรู้สึกไปว่า อาจจะผิดหวังกับการเดินทางในครั้งนี้ แต่เมื่อเวลาผ่านไปได้ไม่นาน ภาพที่สวยงามก็ปรากฏตรงหน้าผมอีกครั้ง ผาหัวสิงที่มีเมฆหมอกไหลผ่านอย่างสวยงาม เป็นภาพที่ค่อนข้างใกล้เคียงกับจินตนาการของผมที่สุดแล้ว ถึงแม้ว่าอาจจะไม่สวยเหมือนกับที่คนอื่นได้มาเห็น แต่อย่างน้อยภาพที่อยู่ตรงหน้าก็ทำให้ความอึดอัดตลอดสถานการณ์อันเลวร้ายที่ผ่านมากลับมาดีขึ้น และผมก็หวังว่าอีกครึ่งปีที่เหลือสถานการณ์จะค่อยๆดีขึ้น เหมือนกับที่ผมเฝ้ารอชมความงดงามของผาหัวสิงในเช้าวันนี้